จากการสอบถามเจ้าหน้าที่นะครับพื้นที่ตรงนี้อยู่ในการดูแลรับผิดชอบของอุทยานแห่งชาติเขาแหลมก็น้ำตกตอนนี้ก็จะไปสุดตรงไหนก็ไม่รู้เนาะผมเจอป้ายชั้นที่5แล้วครับไม่มีคนขึ้นมาเล่นตรงนี้เลยสภาพเริ่มเซอร์ละเดินเริ่มไกลขึ้นขอจัดสภาพตัวเองก่อนนะครับสมบัติเยอะเต็มเลยนี่ทะลุเลยไม่รู้ครับทะลุไหนไม่รู้แต่ผมเห็นท่อ PVC ท่อน้ำอยู่แถวนี้น่าจะน้ำจากน้ำตกมาดูดมาโอเคมอเตอร์ไซค์จอด1 คันมาทางไหนเนาะโอ้เจอสัตว์ป่าเฮ้ยอะไรเหรอดูดิอะไรมายูนอ๋อไปตื่น